ณเมืองไอศกรีมได้เกิดไอศกรีมแสนอร่อยจากเจ้าสามสหายเพื่อนรักเจ้าสีสันชอบหาสีสันสวยๆมาแต่งแต้มตัวมันทำให้ดูน่ากินเจ้ารสชาติคิดค้นรสชาติใหม่ๆเพื่อความอร่อยของรสชาติไอศกรีมเจ้าความเย็นหลอมรวมเพื่อนๆไม่ให้ละลายหายไปอย่างรวดเร็วสามเกลือคิดเสมอว่าเมื่อรวมตัวกันแล้วจะกลายเป็นไอศกรีมที่อร่อยที่สุดในโลกสามเกลือได้รู้จักกับเจ้าแบ่งปันทั้ง3คนดีใจมากที่เจ้าแบ่งปันมารวมอยู่ในไอศกรีมทำให้ไอศกรีมธรรมดาๆมีคุณค่าสร้างรอยยิ้มให้กับคนมากมาย